เห็นผู้ชายคนเนี้ยครั้งแรกมีทัศนคติกับเขายังไงรู้สึกมันหน้าตาดีโตมาหล่อแน่นอนแบบโตมาแล้วหน้าแบบดูทรงจะหล่ออะไรเงี้ยแต่ว่าคนแต่ตอนนั้นคนยังไม่เห็นด้วยนะเขาเชียร์แมนยูแน่นอนคุณเชียร์อะไรเชลซีเมื่อวานเพิ่งโดนมา3ไม่ต้องพูดคนที่ได้มาเป็นแฟนเขาโชคดีเพราะอะไรผมว่าเขาคนละครอบครัวแล้วก็แบบติดบ้านสลับกันพี่กัฟคิดว่าพี่ไบค์ต้องไปถามอีกคนมากยินดีต้อนรับไบรท์วชิรวิทย์สู่คาราคาซังนี่ดีใจมากอ่ะที่ไบค์กับขึ้นมารายการเนี้ยถูกอยากเห็นด่ากันไม่เคยเห็นด่ากันเลยฉันรู้สึกว่าหมายถึงว่าพวกเธอดูรักกันดีเหรอรักกันดีอยากเห็นมุมความเป็นเพื่อนแท้ไม่พอมันสนิทกันมันต้องมีด่าบ้างอยู่แล้วนี่เพื่อนแก๊งใช่ด่าบ้าไม่มีเลยไม่ด่าจริงเหรอไม่มีไม่ถ้าตอนเด็กๆเลยถ้าตอนแบบมัธยมเลยมีแต่ถ้าโตมาก็ไม่แล้วงั้นเท้าความเลยเอามัธยมนี่แหละเอาเห็นผู้ชายคนเนี้ยครั้งแรกมีทัศนคติกับเขายังไงคือไงเราเรียนคนละโปรแกรมกันใช่ไหมนี่เรียนห้องเราเรียนกิฟเต็ดมาเรียนห้องธรรมดาแต่เราเตะบอลด้วยกันตอนก็มันจะมีห้องแก๊งเตะบอลรู้จักว่าเตะบอลแล้วกลับไปที่ว่าเห็นคนเนี้ยเอาแค่แบบตัวต่อตัว personal เลยรู้สึกไงกับคนนี้ตอนแรกเลยใช่ไหมตอนแรกสุดเลยรู้สึกมันหน้าตาดีแล้วกูไปทางจิ้นอะไรวะไม่แต่มันเจ้นรู้สึกว่าคนนี้คือกลับหน้าตาดีแต่เด็กเลยโตมาหล่อแน่นอนแบบโตมาแล้วหน้าแบบดูทรงจะหล่ออะไรเงี้ยแต่ว่าคนแต่ตอนนั้นคนยังไม่เห็นด้วยนะเขาบอกว่ากลับก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองหล่อตอนนั้นวัยรุ่นมันจะแบบยังมีสิวมีอะไรแล้วก็เตะบอลมันก็จะมอมทุกคนก็จะตัวดำแล้วตอนม.1 เทียบกันเนี่ยระหว่างกัฟกับไบร์ทเนี่ยใครหล่อกว่ากันแม่เรามายังไบร์ทเรามายังไม่ผมว่าแบบพอกันเลยแบบตัวค้ำดำสูสีเหมือนกันถ้าระดับความสนิทคุณคิดว่าคุณสนิทกับเขาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่9แล้วกัน8.75ก็ได้8.75 เต็ม10โอเค7.75ทำไม8.75ละเอียดไงละเอียดแต่อยากรู้ว่าทำไมจากว่าไม่ชอบกันสมมติว่ามันจะต่อยกันเนี่ยทำไมมันกลับมาสนิทกันนะจุดไหนวะคือจริงๆที่มันจะต่อยกันเพราะเรื่องเตะบอลหมายถึงว่าพอเราเตะบอลแล้วเราแบบเด็กๆเราจริงจังมั้งเท่าที่ฟังมานะคือแบบมึงจริงจังอะอะไรเงี้ยแล้วแบบว่าคนมันก็เลยแบบอยากจะแบบมันหน่อยเดี๋ยวถามครับอีกทีแต่ว่าสวนกุหลาบที่โรงเรียนสุดท้ายแล้วแบบว่าระบบการสอนหรือเลี้ยงดูไงไม่รู้ที่แบบว่าสุดท้ายแล้วแบบเด็กในโรงเรียนมันจะรักกันเข้าใจแสดงว่าจริงๆอ่ะสนิทกันตั้งแต่สวนกุหลาบแล้วใช่ไม่ได้แบบมาตอนโตเพราะว่าคือมันอยู่กลุ่มเดียวกันคือมันเป็นกลุ่มใหญ่ๆแต่มันก็แบบ20-30 คนแต่มันก็คือแบบอยู่ด้วยการเตะบอลเอางี้ดีกว่าเรามาวัดมิชชั่นแรกว่าจริงๆตอนนี้เนี่ยไม่เมาแล้วเหรอเดี๋ยวให้ว่าเดี๋ยวเอาตอนมาเดี๋ยวซัดกันเลยแต่อยากรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณสนิทกันขนาดไหนเดี๋ยวมิชชั่นแรกมาดูกันว่าคุณรู้ไหมว่าคำไหนเนี่ยเป็นคำพูดของเพื่อนคุณไปดูกันช่วงวัดความซีจะให้ก้อยนัตตี้ดรีม1คนและแขกรับเชิญอีก1คนลองเผยฝีปากกันคนละ1ประโยคผ่านไมค์แปลงเสียงนอกรถเพื่อเช็คว่าคนในรถเนี่ยจะรู้หรือไม่ว่าประโยคไหนเป็นเพื่อนซีของเรามาค่ะโจทย์ข้อแรกนะคะเรื่องแรกคุณใบอย่าหันไปมองนะคะโอเคเรื่องแรกที่เขาจะด่าคุณสถานการณ์คือว่าถ้าวันนี้ต้องไปเตะบอลด้วยกันรวมตัวเพื่อนกันแบบ30คนแต่เธอดันลืมนัดแล้วทำให้เพื่อนเตะบอลไม่ได้เพราะคนไม่ครบกัฟจะด่าคุณว่าอะไรเมื่อคุณลืมนัดเตะบอลกับเพื่อนกัฟจะด่าว่ามึงก็ด่าเสียเกินเอามาชัดๆหน่อยโอ้ยสัตว์ไว้เพื่อนโถไอสัตว์ไว้เพื่อนเดี๋ยวที่1คนที่2ไอสัตว์คนไม่ครบโถไอสัตว์ไว้เพื่อนกับโถไอสัตว์คนไม่ครบอันไหนคือกัฟ1ผมว่าคนแรกกัฟคนแรกกัฟนะจากอะไรอยากรู้ไว้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยโถไอสัตว์ไว้เพื่อนข้อแรกนะไปโจทย์ข้อที่2ค่ะข้อที่2ถ้าใบลืมโทรศัพท์ไว้ที่ร้านอาหารเลยต้องขับรถวนกลับไปเอากัฟจะพูดว่าอะไรไอ้เหี้ยอีกแล้วนะนี่คือคนแรกไอ้เหี้ยคนที่2ค่ะมึงอีกแล้วนะเพื่อนเฮ้ยแม่งใกล้ว่ะไอ้เหี้ยอีกแล้วนะกับมึงอีกแล้วนะเพื่อนอันไหนผมว่ากัฟ2ที่2แสดงว่าเป็นคนชอบพูดนะเพื่อนแน่เลยนะเพื่อนนะโอเคข้อสุดท้ายถ้านัดรวมรุ่นแต่ว่าไบบิดเพราะว่าขอพาแฟนไปเที่ยวนัดรวมรุ่นแสดงว่าช
ไปหาแฟนเดี๋ยวเราคุยเรื่องนี้ คนแรกมาเลยค่ะโหเพื่อนหาหญิงอีกแล้วเหรอฟังนะจ๊ะโหเพื่อนหาหญิงอีกแล้วเหรอคนที่สอง นี่แหละไม่สนิทบิดหมด ไม่สนิทบิดหมด ผมว่ากับหนึ่ง กราฟคือหนึ่งนะครับ เรามาดูกันว่าคนไหนคือกราฟเชิญขึ้นรถมาเลยจ้ายินดีต้อนรับกราฟสู่คาราคาซังรถไฟฟ้าไปเรียนนะคะ ในมิชชั่นแรกมาดูกันไปทีละข้อ ข้อแรกเขาถามว่าอะไรคะพี่ตี้ ข้อแรกเนี่ยเป็นว่าถ้าสมมติว่านัดเตะบอลแล้วใบเบี้ยวทำให้การเตะบอลนั้นมันเกิดขึ้นไม่ได้เพราะคนไม่ครบคุณจะพูดกับเขาว่าอะไร โห คุณตอบว่า เพื่อนนะทุกอย่างคุณบอกให้เพื่อน ใช่ อันที่หนึ่ง ใช่ใช่ใช่ ถูกแปลว่าปกติเนี่ยในการเตะบอลเนี่ยคุณสัก10 ครั้งคุณบิดกี่ครั้ง ไปบ่อยจริงๆไปบ่อย อ๋อไปบ่อย ไม่ค่อย อ๋อแต่จะมีเหตุการณ์ มีแบบว่าเขาไม่เตะกันแล้วผมไปก็มี แล้วคุณไปทำไมอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน มันจะห่างกันมันจะติดนิสัยไม่ค่อยอ่านไลน์เท่าไหร่ไป ก็เลยไม่รู้ว่าเพื่อนเขาไม่ไปกัน ผมไป แล้วคุณไปคนเดียวเหรอ ไปคนเดียวแล้วก็ไปดุ่มๆแล้วแบบหน้ามันไม่คุ้นในสนามเราก็กลับแล้วเราไม่อยากบอกมันว่าเราไปด้วยหมายถึงว่าแบบคงไม่รู้หรอกมั้งอะไรเงี้ยเราก็เสียพอแม่งทักมาเมื่อมึงไปหนาหมอไอ้สัตว์ แล้วเรารู้ได้เป็นคนเหรอ เนี่ยเมื่อวานไปเป็นสนาม กูอุตส่าห์ไปเงียบๆแล้วกูก็กลับเงียบๆกูคนเดียว อ๋อแต่จริงๆแล้วก็คือส่วนใหญ่ก็คือไปเตะบอลด้วยกันตลอดอยู่แล้วมาข้อที่2เขาบอกว่าคุณไบร์ทเนี่ยชอบลืมของ ถ้าลืมของไว้ร้านอาหารคุณกัฟจะพูดว่า มืออีกแล้วนะ มือแล้วนะเพื่อน แสดงว่าคุณเป็นคนชอบพูด เราเรียกเพื่อนเราเรียก พอ เพื่อน รอบ ไง สองก็เลยจับได้ว่ามีคำว่าเพื่อน เขาชอบพูดคำว่าเพื่อน ใช่ ใช่เวลาแบบพิมพ์คุยไลน์อะไรอย่างเงี้ยคุยกันเสร็จก็จะแบบจัดไปเพื่อนเจอกันเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ข้อสุดท้ายคือเรื่องของ นัดรวมรุ่น แล้วคุณเบี้ยวเพราะคุณขอพาแฟนไปเที่ยว เดี๋ยวก่อนจะตอบเรื่องนี้นี่เคยเกิดขึ้นบ้างไหม ตามสายสืบบอกมาเขาบอกว่าจริง ติดแฟนเป็นคนติดแฟนอะไรกัน เป็นแฟน มันติดแฟน แล้วคุณจะพูดว่าอะไรคุณจะพูดว่าอะไร ถ้าปกติจะเป็นฟิลแซวๆกันมากกว่าแบบนี้แหละไม่สนิทบิดหมด เอ้ยผิดเหรอ อันนี้ผิด มึงไม่เคยพูดคำนี้กับกูเลย ไอ้ก้อนชอบแซวมึง ใช่ ใช่ใช่ อ๋อเหรอตอนแรกคุณนึกว่าดีเหมือนกัน ไม่กูคิดว่าอันเนี้ยกับเพราะกูคิดว่าไม่สนิทบิดบทแล้วไม่ออกมาจากปากไอ้ดีไม่มีคำนี้ในหัวไม่รู้หัว มันจะมีเหตุการณ์ตอนไปไหนสักที่เนี่ยแหละแล้วเหมือนมึงอยู่ก็เทหรืออะไรสักอย่าง มันมีอยู่ปีหนึ่งที่แบบว่าจะไปส่งกรารกันแล้วก็แบบเราก็นัดกัน ใช่ โอเคเดี๋ยวเราจะไปงานนี้งานนั้น เราก็สรรหาเลยหาโต๊ะ VIP จัด ทุกอย่าง ทุกอย่าง จัดทุกอย่าง เออ ทุกคนไปหมดเลยไม่ไปคนเดียว ทำไมเราถึงไม่ไปทำไมเรื่องมันเป็นยังไง อะไรที่ทำให้เราเปลี่ยนใจ หรืออะไร ไม่ค่อยสบาย ไม่ได้ไปไหนเนาะไม่ได้ไปไหน ไม่ได้ กับ ไป ใค ไหน ร ไม่ได้ เราก็เลยพักผ่อนอยู่คนเดียว บ้าไม่ได้ไปเลยคือหมายถึง3 วันหาโต๊ะให้เรียบร้อยเพื่อนกันไปเที่ยวกัน3 วันนี่ก็อยู่บ้าน อันนี้ไม่ไปเลย ไม่ไป ผมก็จะแซวเพื่อนอย่างนี้แหละไม่สนิทบิดหมด แต่กูหาโต๊ะให้ไง แซวไงแซว เท่ากับว่าถูก2 ใน 3 โอ้เยอะถือว่าเยอะ ปกติถูกกันเยอะไหมครับเวลาเข้ามากัน ก็มีไม่ถูกเลยก็มี แล้วแต่ คือเราถามคุณไบร์ทไปแล้วว่าเขามี first impression กับคุณยังไง แต่พี่ยังไม่บอกกัฟเห็นไบร์ทครั้งแรก ย้อนไปม .1 เห็นหนุ่มลูกครึ่งคนนี้คุณ ครับ รู้สึกว่าคนคนนี้เป็นยังไง ถูก จำได้ ชะ ไหม ตาแม้นี่เพื่อนแท้ เอาแบบ แน่นน เรียวๆมาเลย เอาแบบเรียวๆมาเลย ถ้าช่วงแรกๆอ่ะอาจจะยังไม่ค่อย อาจ กัน จะยังนะ เพราะว่าด้วยความที่แบบผมเป็นเด็กห้องธรรมดาด้วยแล้วส่วนไบร์ทเนี่ยเป็นเด็กห้องกิฟเต็ด กิฟเต้นนี่แปลว่าฉลาด เด็กเก่ง คือ แล้วมันยังไง ให้เรารู้สึกยังไง มันจะมีความแบบเหมือนแบบเขาอยู่เหนือกว่าเรา อะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วแบบด้วยความที่มันหน้าตาดีด้วยแบบเด็กฝรั่งแล้วแต่ก่อนไบร์ทจะใส่แว่น อ๋อเหรอ ใส่แว่นดัดฟันอะไรอย่างเงี้ยครับ ด้วยใช่ คือใส่แว่นดัดฟันแล้วก็ยังหล่ออยู่ รออยู่ คือต่าง ม คน เลย คุณต่างคนต่างชมกันว่าหล่อนะ ใช่เขาก็บอกคุณ ใช่ เขาบอกว่าคุณก็หล่อตั้งแต่เด็กนะ เหมือนกัน ขอบคุณครับ แล้วคุณ เท่าไหร่ ไม่ดี แล้วคุณกัฟคิดว่าระหว่างคุณกับเขาเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยใครหล่อกัน โอ้ตอนนั้นผมให้ใบนะ เพราะว่าในกิฟเต้จริงๆจะมีแก๊งเขาที่แบบหน้าตาดีอยู่มา2-3 คนเลย เขาเนี่ยคือหล่อสุด ใช่เขาหล่อตอนนั้นหล่อแต่ว่าด้วยความที่อาจจะเป็นคนจริงจังในการทำอะไรสักอย่างเนี่ย เตะบอล พอมาเตะบอลด้วยกันเนี้ยแล้วพอนี่เขามาปุ๊บเขาก็เตะจริงจังนะครับเตะจริงจังเลย ซีเรียสเลย เขาไม่เอาฟิลเนาะเขาเอาชนะ ชนเลยแบบชนเป็นชนเลยครับตอนนั้น เออ ก็เลยจะมีการแบบโดนขมิ้น แล้วคอมเมนต์นี่คือกัฟพูดกับเขาแบบปะทะกันตรงๆ ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม อ๋อคนอื่น ใช่แต่ว่าก็จะเป็นเพื่อนๆที่แบบสนิทกับแก๊งผมนี่แหละเขาจะมีความนี่แม่งเล่นแรงว่ะ แล้วเราไปตอน เราก็หมายไว้หน่อยเราก็หมาย ต ไว้ อน ห ที่ น่ เรา อย ได้
ได้ยินเราซับเขาไหม ไม่ซัดแต่ว่าก็มีแบบแอบไปหาเพื่อนๆแบบแอบไปหาเขาที่ห้อง แอบไปหาดูน่ารักนะ ไปหาเราไม่ต่อ ได้ดูซ้อมก็ตอนนั้นไปแล้วไม่เจอ ไม่ได้แอบไปหานะ คือมันยกเป็น มัน กอง ยก ไปเลย พวกจะไปลอก อย่าถามว่าแอบนะว่ายกพวก ก็เลยหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรก็เตะบอลด้วยกันเรื่อย แล้วก็พอมันก็ค่อยๆสนิทกันมากขึ้น ใช่ครับ คุณโทษนะพวกคุณเป็นเด็กที่มีชื่อแก๊งปะ ผมมันไม่มีแต่พวกมันมี คุณมีไหมที่ฉันอยากจะทราบว่า มันก็เป็นไกลๆแหละเอาจริงๆมันก็เป็นแบบ คายด้วย เป็นแบบเน้นเขาเรียกอะไรมาอยู่ด้วยกันนั่นแหละแต่แค่อาจจะไม่ได้ใช้ ชื่ออะไรบอก นามสกุล ชื่ออะไร เรียกว่า ชื่ออะไรบอกเข้าไปเลย ขัดถุย จริงปะ ชื่อขัดถุย แล้วมันเป็นนามสกุลเช่นกราฟขักถุยนี่หรอ อย่างนั้นแหละ ก็ไม่เชิงขนาดนั้น แต่เพื่อนผมก็อาจจะจริงจังกว่าหน่อย อ่า แต่มันจะมีคนจริงจังมีแบบ ใช่ มีประธานแก๊ง มัน ไว้ มีตัวประธาน มีประธานด้วย มี เฮ้ย รองประธาน คุณตำแหน่งไหนในแก๊งคุณกัฟ ผมเป็นแบบลูกกระจอกเขาเนี่ยแบบตามเพื่อนเนี่ยครับ พอพี่ไบร์ทไปอยู่เตรียมใช่ป่ะ ครับ แยกกันไปนี่คือช่วงนั้นก็คือไม่ได้รู้ไม่ ยัง คุย เจอกัน หรือยังเจอกัน เจอ ยิงอยู่เตรียมยิงเจอ เอาหรอ เพราะผมจะไม่ค่อยแบบอยู่กับเพื่อนที่เตรียมเยอะ อ๋อ ผมจะกลับมาอยู่กับเพื่อนที่สวน มากกา อยากรู้ว่าสวนกุหลาบเขาสอนยังไงให้พวกคุณรักกันขนาดนี้คือเด็กสวนกุหลาบมันดูรักกันมาก จริงพี่รู้จักหลายค เอน ละ อเขาบอกมันถึงว่าเขา ล้างส ส ม อ อง น เหมือนกันนะ ล้างสมอง ล้างสมองแบบโดนปลูกฝัง เขาทำให้เราเป็นพวกกันปะ พอมันมีแบบพวกแบบว่ากีฬาเขาเรียกอะไรต้องไปคืนสแตนเชียร์เขาเรียกอะไรมัน จตุรมิตรปะ แล้วความผู้ชายล้วนด้วยกันความแบบค่ายลูกเสือความมัน มีค่าลูกเสือ มันลำบาก เข้าใจร่วมทุกข์ด้วยกัน คนเราจะสนิทกันตอนเราแบบว่า ทุกข์ ทุกข์ เข้าใจ อ่า เข้าใจ ทุกข์ อ่ะอันนี้มิชชั่น ใช่ แรกผ่านไปแล้ว เดี๋ยวจะขอมิชชั่นที่2พี่ตี้ครับขออนุญาตแจกขวดนม ช่วงขึ้นสังเวียน เราจะมีโหลคำถามให้ทั้งสองคนได้เผากัน ผ่านคำถามที่เตรียมเอาไว้ให้ ระหว่างที่ทำการแบทเทิลถ้าต้องการให้อีกฝ่ายหยุดพูด เราสามารถยกป้ายมิวได้ทันที แต่ละคนจะมีสิทธิ์มิวได้คนละ1 ครั้ง มาเริ่มข้อแรกเลยค่ะดิฉันอยากจะฟังเรื่องราวของคุณสองคนนะ ผมก่อนก็ได้ ครับ เชิญแต่ตอบทั้งคู่นะ ถ้าชวนนักแสดงในวงการ1 คนมาแข่งเตะบอลด้วยได้อยากจะท้าแข่งกับใคร เออ ท้าแข่งคือหมายถึงว่าคุณจะอยู่คนละทีมกับเราถูกไหมครับ อ่า เราช่วยกันคิดได้ไหมเราอยู่ทีม ได้ เราทีมเดียวกันนะ งั้นคุณลองอยู่ทีมเดียวกั อั น นนี้เราทีมเดียวกัน โอค คำถามนี้เราทีมเดียวกันก็ได้ โหยากเอาจริงๆยาก เพราะจริงๆผมกับไบร์ทก็สุดแล้ว คุณกับเขาเนี่ยเอาวัดกันจริงๆเลยใครเตะบอลเก่งกว่ากัน ไอ้ก้าวเก่งกว่า โอ้ยผมได้ทีมดีผมได้ทีมดีแล้วกัน คนเลย ผม นะ ได้ทีมดี อ่า ใช่ เอางี้อ่ะไหนๆเป็นทีมเดียวกันละ คำถามที่ตอบอยู่ไหมหรือว่า ยังคุณสองคนไหนๆบอกสุดอยู่แล้ว ถ้าคุณจะท้าแข่งอันนี้หน้าท้าแข่งคุณสองคนอยากจะแข่งกับทีม ใครที่มันพอจะสูสีเราได้ มาหน่อย ต้องในวงการด้วยเหรอครับ ในวงการต้องในวงการ หรือหนึ่ง การมวยได้ไหม ได้ให้หมด เป็ อ่ะ นไฟเทน ได้หมด ก็น่าลองดู ไม่ผมดูหลังๆผมดูเขาเตะบ่อยไอ้ดอก รถถัง ไอ้ดอกไฟป่ะ รถถัง ไม่ไอ้ดอกไฟ จิ ไอ้ ต ดอ เมื ก องน ลี นท์เหรอรถถังจิตเมืองนนท์นะ รถถัง ได้ทำให้เราแบบเป็นคนเล่นบอลเรียบร้อยขึ้นในสนาม ทำไมอ่ะ เขาสายมวยไง ถ้าเราต่างใส่เขาเนี่ย อ๋อ เข้าใจ อันนี้พี่ใบเลือกรถถังแล้วถ้าเป็นพี่กั๊บอ่ะ ใครก็ได้ที่เตะบอลเก่งแล้วกัน เอามาลองซะหน่อย ใช่มันน่าจะสนุกดี กูชอบคำกั๊บนะใครก็ได้ที่เตะบอลเก่งนะงั้นไปข้อ2ไหมข้อ2เกือบขึ้นมาเลยค่ะเก็บขึ้นมาเลย หนึ่งเรื่องที่แฟนคลับมักเข้าใจผิดเกี่ยวกับอีกฝ่ายในแง่ไหนก็ได้ จริงจังตลกกวนๆเฮฮา เฮ้ยนี่เป็นคำถามแบบน่ารักนะ อืม น่ารักนะ มีเรื่องอะไรไห คุ ม ณคิดว่าที่แฟนคลับอ่ะเข้าใจว่าคุณเป็นอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่หรอก อันนี้ให้พูดของ ให้ปกป้องเพื่อน ให้ปกป้องเพื่อน โอเคเอาเป็นเรื่องความจริงจังแล้วกัน ผมว่าพี่แฟนคลับหลายๆ คนหรือใครก็ตามที่แบบมองเข้ามาอย่างเงี้ยจะดูว่าไบร์ทเป็นคนที่แบบจริงจังเป็นคนที่แบบดูตึงตลอดเวลา แต่จริงๆมันเป็นคนตลกนะ เฮ้ยมัน มันมีมุมตลกอะไรอย่างเงี้ยอย่างล่าสุดตอนนั้นไปเตะบอลเหมือนมันก็จะมีหลาย ๆ สีจะมีสีแดง สีน้ำเงิน สีขาวสีดำทีมผมสีดำ อ่า แล้วอยู่ๆมันก็พูดถามว่ามึงว่าทีมไหนเก่งสุดวะผมก็แบบตอบแบบซอฟๆแบบกูว่าน้ำเงินวะอ้าวไม่ใช่ดำเหรอวะ อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความแบบตลกโป๊ะๆของมันอะไรอย่างเงี้ยครับผม หมายว่าเราตัวเองเป็นคนตลกไหม ตลก กูชอบจะมาตอบแย่ ใช่ จริงๆแล้วคือจริง โอเค เขาเรียกว่าอะไรมีมุม มี เฮ มุมต ฮา ลกมีมุมตลกแต่หลายๆคนอาจจะเห็นมันในมุมจริงจังในมุมทำงานอะไรอย่างงี้มากกว่า แล้วคุณกั๊บล่ะพี่ไบร์ทคิดว่ามีสิ่งที่คนมองกั๊บว่าเป็นแบบนี้แต่จริงๆ ผมว่าเขา ป็นแบบนี้ เท่กว่าที่คุณคิด เอาดิ อันนี้เป็นรายการอวยกันหรือเปล่า เป็นอวยกัน พวกมึงตัวพุนกันหมดแล้วมั้งชี้กันหาอะไรวาดหมดอ่ะมานี่ไม่ฟังโจทย์รายการกูเลยอ่ะต่อ คือผมจะบอกเสมอว่าแบบ เออ เวลา
แฟนคลับเห็นกับแล้วแบบกับแบบกับน่ารักกับได้แต่งกับ ใช่ด้วยทางเขา แต่งกับเท่ด้วย อ่า ไม่ออกเข้าใจคืออาจจะดูแบบว่าเฮ้ยดูเป็นคน เข้าใจ น่ารัก ผิดว่าแบบเป็นคน แต่ว่าจ เขา ริงๆ เท่ เขา เว้ย เท่ มุมเท่ของเขาคือยังไงเขา ตัวอย่างตัวอย่าง เวลาเขา เท่ เขา เท่ เท่ เลยครับกูก็ไม่ไหวกับมึงเหมือนกัน ผมเคยเจอแบบเวลาคนมาถามถึงกับแบบกับตัวจริงเป็นไงอะไรเขาแบบเป็นแบบเวลาเขาเห็นตามงานอะไรกับก็จะมีความแบบคิ้วๆเลยผมไม่จริงกับเท่กับเป็นผู้ชายเท่คนนึง เจอเด็กผู้ชายคนหนึ่งอะไร แล้วกับว่าตัวเองน่ารักกับเท่อะจริง ๆ แล้วอะไรมากกว่า ผมชอบเท่ อะไรอย่างเงี้ยอันนี้อะไรคือสิ่งที่มันอยากบอกแค่นั้นแหละ ใช่ผมชอบเท่เพราะว่าผมเป็นคนยิ้มกว้างมั้งครับเวลายิ้มดียิ้มกว้างแต่ยิ้มแล้วมันดูน่ารักอะไรเงี้ยนะครับแล้วมันติดยิ้ม แต่จ จ ริ ริ ง ง ๆ ๆ แล้ แล้ว ว เป็ เป็น น ค คน น จริงๆเราติดเท่ คนที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะ ข้อที่สามเปิดไปเลยวัยรุ่น หนึ่งเรื่องที่สามารถเถียงกันได้ทั้งวันคือเรื่องอะไร คุณ เถียง สองคน เรื่องที่เถียงได้ทั้งวันเลย เรื่อง ฮ้ย ฟุตบอล ฟุตบอล กูไม่เถียงด้วยเลย ช่วงนี้แล้วกันถ้าช่วงนี้ถ้าเป็นเรื่องฟุตบอลเขาจะไม่ค่อยเถียงผม เพ เท่าไหร่ ราะเขาเชียร์แมน แมน ยู ยูแน่นอน แมนยู คุณเชียร์อะไร อ๋อ เชล นี่ ซี ก็เชียร์แมนยูเหมือนกัน เมื่อวานเพิ่งโดนมา3เลย ไม่ต้องพูด นอกจากเรื่องบอลแล้วมีเรื่องอื่นอีกไหมที่จะสามารถเถียงกันได้ เถียงเรื่องไร้สาระ ใช่เถียงไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยคุยเรื่องทั่วไป แบบว่าสมมติ เรื่อย เองสมมติว่ารูเมทผมจะแบบสรุปว่าไอ้ก้อนสรุปไอ้ก้อนคุยกับคนนี้ป่าวะ อะไรอย่างงี้ ในเรื่องของเพื่อนเราเอง แต่ก็ไม่ได้เรียกว่าเถียงขนาดนั้น ใช่ไม่ค่อย คิดว่า เถียง จะเป็นเรื่องบอล discuss ใครต่อไป อาจจะไม่ได้ ถามต่อไปถ้าอีกฝ่ายติดต่อไม่ได้หายตัวไป1 วัน คิดว่าอีกฝ่ายจะไปทำอะไรอยู่แน่ๆ เอ โอ้ อ อันนี้ หาย บ่อย ไป1 วัน อันนี้บ่อย เฮ้ยบ่อย เฮ้ยเหรอทำไมอ่ะ อันนี้บ่อยจะเป็นฟิลแบบทัก กราฟ ไล เจอ น์ บ่ ไป อย ไม่ค่อยตอบ ผมชอบ โทร อ่าน ไปหรือไม่ค่อยแบบไม่ค่อยรับอะไร ติดต่อ เขาทำอะไรเขาทำอะไร คิดว่านอน จะเป็นพวกแบบมีโซเชียลแบตเตอรี่ อืม หนึ่งสมมติออกมาแบบสมมติไปทำงานต่างประเทศ4 วันเนี่ยแล้วแบบเจอคนเยอะมากๆผมกลับมาไทยผมจะแบบ หาย หายไปเลย สะสม 2 วัน ใช่ใช่ ไม่จับมือถืออะไร โอเค ซึ่งใบก็คือแบบก็แค่อยู่ อยู่บ้า บ้าน นกินข้าว อยู่บ้าน นอน ใช่ เขาเป็นแฟมิลี่แมนนะจริงๆแบบ เขาเป็น family ใช้ man ให้เวลากับครอบครัวเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะ ดูดี ติดเทพอ่ะ ติดเท เท่ คุณ2 คนใครเท่กว่ากันเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ติดเท่ทั้งคู่จริง ๆ แล้วใครเท่กว่ากัน อยู่ด้วยกันแล้วยิ่งเท่ สูสีเทคูณ มึง 2 เห็นไหมเขาแบบ พวกมึงมาผิดรายการแล้วปะแป๊บนึงนะแล้วถ้าสมมติมันมีสักเรื่องหนึ่งที่เรารู้สึกไม่พอใจเราพูดเลยปะหรือมันไม่มีไม่พอใจด้วย ไม่มี ยังไม่เจอ โอ้โห ฉันว่าพวกเขา เลิ ชิ ศ ว ว่ะ อ่ะ ใช่ เขา แต่ ไม่ ก็ คาดหวัง เขาไม่คาดหวังอะไรเลย ใช่พวกผมไม่ค่อยแบบ พวกผมชิล คือเพื่อนพี่เนี่ยก้าวจิรายุกับวีเคยขึ้นรายการนี้แต่จะทะเลาะกันจริง ไม่มีจังหวะหนึ่งที่ไม่จับมือกันแล้ว ไม่ใช่ทะเลาะกันจริง ทะ นะ เลาะกันจริง เราหยุด กลัว วะ กลัวแต่ดีแล้วถ้าคุณกราฟหายไปอ่ะพี่ใบ เออ คิดว่าพี่กราฟหายไปไหน ทำงาน อืม เพราะถ้าไม่ทำมันส่วนใหญ่การไม่ค่อยหายการจะค่อนข้างแบบ กราฟหายไป1 เดือนไป ไปไหนไปไหนถ้ากลับ 1 เดือนติดต่อไม่ได้เลยอ่ะ ทำงาน เหมือนกัน อยากออกทำงาน ไม่รู้ไปไหนนะ1 เดือนไม่เล่นโซเชียลอย่างเงี้ยเหรอพี่ ก็แบบอยู่ดีหายไปอ่ะ แต่ แต่อะไร ข้อต่อไปมีอีก ขุด ไหม ไปเรื่อยขุดไปเรื่อย ถ้าสลับร่างกับอีกฝ่ายจะทำอะไรเป็นอย่างแรก เอ้ยอยากรู้ ให้คิดให้ คุณ คิ นึ ด กออก ให้คิดก่อน เฮ้ย นึกออกแล้วบอกเลย เอาไปเล่นดนตรีแล้วกัน เฮ้ยทำไมอ่ะ เข้าร่างกูได้หมายว่าผมจะได้ทุกอย่างในร่างเขาไง ใช่ ใช่ก็คือเหมือนสลับอยู่ล่างกันเลย อ๋อ ใช่เพราะว่าจริง ทำไม ๆ เพราะอะไร ผมเป็นเด็กที่ไม่ได้มีหัวทางด้านดนตรี อืม มากเท่าไหร่ อยากจะมีฟิล อยาก แบบ ทำ นั้นบ้าง แม้ เล่น แต่ กี จะ ตาร์ ทำ แอคสาวอยู่จะเป็นยังไงวะ อินสตูเมนที่เลือกจะเลือกอะไร เออ ถ้าให้แบบกลับเล่น หนึ่งอ เสี ย่าย ง งได้อย่างหนึ่งหรือกลับอย่าง ใน เดียว ตอน กี สิ่ง ตา แว ร์ ด แล้ว ล้อ กันกีตาร์แล้วกันเป็นกีตาร์แล้วสุดเท่ อ่ะไหนๆแล้วนะ คุณจะชมขนาดนั้นคุณคิดว่าเพื่อนคุณเนี่ย ถ้ามีแฟน คนที่ได้มาเป็นแฟนเขาเนี่ยโชคดีเพราะอะไร ผมว่าเขาคนละครอบครัวครอบครัวแล้วก็แบบติดบ้าน ผมว่าเขาจะแบบไม่กดดัน ไม่ได้ต้องแบบคุณต้องเปลี่ยนอย่างงู้นเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยเขาแบบถ้าเขาชอบคุณตั้งแต่แรกเขาก็จะชอบคุณอย่างนั้นเลย เป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่ แล้วคุณเป็นเหมือนกันไหม สลับกันพี่กราฟคิดว่าพี่ไบร์ท คุณสมบัติถ้า เป็นแฟ ได้ น คนได้ใบเป็นแฟน ได้ไหมเป็นแฟนอ่ะ ผู้หญิงคนนั้น เขาโชคดีอะไร ต้องไปถามอีกคนแบบ ไม่แต่ว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์เขาเยอะเหมือนกันไง แต่ ก็ เนี่ย คล้ายๆกันเอาจริงๆ ผมรู้สึกว่าผมกับ ใช่ ใบ ป่ะ ค่อนข้างคล้ายกันแบบ อืม มีความรักครอบครัว อืม แล้วก็แบบเป็นคนรักเดียวใจเดียวด้วย แล้วสลับกันสลับกัน ใบถ้าสมมติว่าอยู่ในร่างกลับจะไปทำอะไรคะ ไม่อยากลองทำงานแทนเขาสักวัน ไปทำงานให้เขา กูบอกแล้วแอมบูเลอร์ โรแมนติก ใช่ สองคนนี้มันโรแมนติก โร กัน แมนติกมาก ก็ใช่ ทำไมอ่ะทำไม อยากเห็นแบบว่า
ชีวิต เขาเรียกอะไรเห็นชีวิต อ๋อ แบบว่า daily การ life ทำงานหรือก็แบบสมมติว่าสงสัยเหมือนกันนะเวลาไปเจอแฟนๆหมายถึงว่าแต่ไม่ใช่แฟนเราอะ อ๋อ จะรู้ยังไง อยากรู้ว่าเวลาเขาทำงานเขาเป็น อะไร ยังไง เงี้ย เจ ใช่ อ ด้วย ใช่แล้วแบบว่าสายตา ของเขา ที่แฟนเขามองยังไงอะไรเงี้ยตอบดีว่ะ ดูดิอะ กูเปลี่ยนบ้างนะ เราอยากเปลี่ยน แต่เขาเล่นกีตาร์อยู่ ก็อยากจะไปดู daily life เกตตลอดไอ้ครับ แต่จริงๆแล้วพอแวะมานิดนึงเขาบอกจริงๆกับคุณเนี่ยอยู่กันเป็นแพ็ค3คือคุณไบร์ทคุณเนเน่และมีคุณด้วย เหมือนไบร์ทอะมีแฟนอีกคนนึงเป็นกัฟจริงไหม เขามีคนบอกดิฉันมา เราไปทำงานต่างประเทศด้วยกันเยอะแล้วอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็คือผมก็จะเป็นคนแบบโทรหาเน่ตลอดเวลาทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยแล้วมันก็เน่ก็จะเริ่มอิจฉาว่าแบบทำไมแบบมึงสองคนดูมีความสุขกันจังเลยจะมีกุ๊กกิ๊กอะไรกันอยู่2 คนทุกวันไปดูบอลกันเสร็จตอนเช้ามันเดินกัน2 คนไปกินราเมง น่ารักจริงๆ คุณสองคนเป็นคนที่แบบมีความคล้ายกันมากไงเวลาไลฟ์สไตล์อะไรมันก็จะใกล้ๆกันด้วยเนาะ แล้วเขาก็จะเริ่มแบบว่าทำไมเราถึงไม่มีแบบ มีบ้างเหรอ 24 ชั่วโมงแบบนั้นบ้างที่เราแบบทำอะไรด้วยกัน ตลอดเลย แล้วดูครั้งที่โทรมาก็คือจะต้องมีผมแบบอยู่ข้างๆอยู่ในเฟรมครับอะไร ร่วมเฟรม คนนี้เขามีโทรคนนี้มีโทร แล้วคุณแบบไม่อยากโทรหาใครบ้างเหรอคุณกัฟ ยังไม่มีอะดิ เขาบอกคุณติดเพื่อนเกินจนคุณเลยไม่มีแฟนสักทีจริงไหม ก็อาจจะเกี่ยวด้วยติดเพื่อนติดบ้านติดแมวอะไรอย่างเงี้ยผมแค่รู้สึกว่าแค่นี้มันก็แบบแฮป แฮป ปี้ ปี้ แล้ว แล้ว ขอ เป็นคน peaceful เป็นคน peaceful ขอถามคุณไบร์ทดีกว่าว่า คนแบบไหนเหมาะกับกัฟ ถ้า คนแบบที่เขาจะชอบหรือคนแบบไหนที่ดูเหมาะกับ ที่อยู่กับ กับ ได้ เขา ตอบเลยได้ไหมขอตอบแทนเลย ขายเอามึงขายเลย ให้ไบร์ทตอบก่อนแล้วเดี๋ยวให้กัฟตอบ คนไม่ ในฐานะเพื่อน ใช่กำลังจะตอบอย่างนั้น คน แหละ จุกจิกแบบคนที่แบบมาบังคับชีวิตเราอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเรา คือจุกจิกเบอร์ไหนสมม อ ติ ธิบา ว่า ยขอบเขตจุกจิกหน่อย แบบโทรตามต้องรายงานตลอดเวลา หรือว่าถ้าแบบไปร้านเหล้าแล้วต้องวิดีโอคอลมาอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าแบบ basic simple ผู้ชายติดเพื่อนคนหนึ่งเฉยๆที่แบบว่าอยากมีเวลาให้เพื่อนแล้วก็แบบว่าบางทีอยากชิวๆก็อายอยาก กมีอิสระบ้าง คงอะไรกัน ใช่ เท่า เพราะ กับว่าในสายตาพี่ไบร์ทคนที่เหมาะกับเพื่อนเนี่ยก็ควรจะเป็นคนชิลประมาณหนึ่งนี้ป่ะ แค่ตอนเขาชิวก็ให้เขาชิวไป อ๋อ ก็ต้องแบบมีพื้นที่ให้กัน ต้องมี บ้าง space ใช่ผมว่าแค่นั้น อ่ะมาข้อต่อไปจ้ะ เออ ข้อสุดท้ายก่อนที่จะไปมิชชั่น แต่ สุด คุณ ท้าย คล้ายกันจริงวะ อันนี้เริ่มแล้ว นี่ไง เรื่องอะไรที่จะทำให้ฝ่ายเสียน้ำตา อ่า คิดว่าเรื่องอะไรที่จะทำให้ใบสีน้ำตาคิดว่าเรื่องอะไรที่ทำให้ จุดไหน การ คือจุดเซนซิทีฟของเขา คล้ายๆกันน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัว ครอบครัว ครอบครัวหรือว่า ความรัก สองอย่างเนี่ยน่าจะเป็นเรื่อง สัตว์เลี้ยงอะ คุณก็บอกว่าจริงๆคุณกับตอนคุณมีความรักคุณก็เป็นคนแบบจริงจังกับความ จริงจังเป็นคนจริงจังเหมือนกัน ก็เป็นเด็กดีได้เลย คือไอ้หนู แต่เนี้ยแต่แกมันขึ้นแบบ discount sale for sale แล้วคุณอยากมีความรักไหม อย่างนี้อยู่ เอาเหรอ เอาจริงๆ ชอบ ผมเห็น โสดหรือชอบมีความรักมากกว่า ถ้าถามตอนนี้ผมชอบโสด แต่ถ้าเกิดถามว่าอยากมีความรักไหม ก็อยากถ้าดีอะ ถ้า นะ ความรัก ถ้า ที่ดี เจอคนที่แมทชิ่งก็คือช ใช่ อบ เรามีโรโมเดลไง เฮ้ย แล้วมันใช่แต่คุณก็ดูมีความสุขมากนะฉันยินดี แฟนผมดี เนี่ยถ้าเกิดมีผมก็อยากมีแบบเนี้ยมีคนที่แบบส่งเสริมชีวิต แต่คุณจะ แล้ว มี เหมือนว่า มันจะมี ผมยังไปไหนมาไหนได้เหมือนว่าแบบยังไปเจอเพื่อนไปเตะบอลไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันแบบแล้วมันไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าชีวิตมัน ยาก ขึ้นเลย ก่อนไปท้ายสุดท้ายอยากรู้ว่า2คนมีอะไรที่อยากเปลี่ยนกันละกันไหม เรายกตัวอย่าง ใช่ ใช่ ค่ะ แบบพี่อาจเฮ้ยแดกเหล้ามาน้อยหน่อยมึงอ่ะเป็นต้นแนะนำเพราะว่าเป็นห่วง อันนั้นไม่ได้ถ้ามันแดกน้อยแล้วใครกินกับผม เข้าใจไหมคิดว่าจริง อาจจะเป็นเรื่องตอบไลน์นี่แหละ ต่อไปหน่อย สื่อสารบ้าง ใช่ ตอบไล แบ น์ บ หน่อย ถ้ามึงไม่ว่างมึงก็ อาจจะนานๆแล้วมาตอบก็ได้ไม่ได้หายไปเลยอะไรอย่างเงี้ย บางทีคิดถึง ผมว่า เนาะ เริ่มเป็นปัญหากับชีวิตผมแล้วผมรู้สึกคนเริ่มแบบตีกลับมาที่ผมว่าแบบเฮ้ยมึงแบบการสื่อสารสำคัญกับชีวิตนะเว้ย อ๋ออย่างหนึ่งเรื่องขี้ลืม ออกที่ลืมทำไม คนนี้ มันแก้ได้เหรอวะ ชอบลืมกระเป๋าตังค์บ้างบางทีก็ลืมโทรศัพ ถ้า ท์ กูจำได้กูจะลืมไหม เหรอ ใช่วางก็ลุกไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ ขี้เหม่อ ลุกกลับแล้วอย่างเงี้ย อ่ะ แบบวาง คือ ทิ้ง ลอยๆหน่อย ไปเอาไปเอาเป็นอะไรของกัฟไหม ผมว่าเขาใช้ชีวิตได้ดีห่วงแค่เรื่องความเหงาเลย ไว้ แต่เพื่อนเราทำไมเพื่อนเราถ้ามีเขาเป็นแฟนจะ มันเด็กดีเลยครับ โอเคเข้าสู่มิชชั่นสุดท้าย ครับผม ซึ่งจริงๆจะใช้คำนั้นไม่ได้เลยว่า เอางี้ละกันคุณคิดว่าอะไรทำให้คุณ
เป็นเพื่อนกัน กัน ได้ มาได้อย่าง จน ยาวนาน เพ ถึง ราะว่าเป็นเพื่อนตั้งแต่เด็ก ผมว่าเพื่อนสวนกุหลาบเหมือนว่าไม่ใช่แค่พวกเราสองคนเหมือนว่าพวกเราทั้งก้อนเลยมันคือเพื่อนที่แบบผมว่ามันไม่ดีมานกันเราเจอกันเราแฮงเอาท์เรามีความสุขมีงานโรงเรียนงานฟุตบอลอะไรเราปีหนึ่งเราไม่ได้เจอกันบ่อยแต่แบบกลับมาเจอกันมันแบบมันก็เหมือนตอนเด็กๆเสมอแล้วมันไม่ได้มีอะไรเนกาทีฟเลยเหมือนว่ามันไม่มีใครที่มาถึงแล้วทุกคนจะมาโยนเรื่องเนกาทีฟใส่กันมันคือการแบบทุกคนมาแล้วก็ have a good time ด้วยกัน have a moment เลย คือต้องบอกว่าแบบแก๊งพวกผมจริงๆแบบโอ้โห20 คน 30 คน ใช่ อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคนที่แบบมาทำงานในสายอาชีพเนี้ยมีแค่ผม มี ได้ แค่ ไหม 2 คนนอกนั้นไม่ทำอย่างอื่น ใช่ แล้ว energy ของคน 20 คนนั้นเป็นประมาณนี้ไหม เป็นประมาณนี้เล โอ้ ยไหม คนตีเหมือน ตล นี้ ก เยอะ ตลกนี่ ตัว พวกผมจะแบบว่าเป็นคนแบบว่ารอขำรอแบบ ตัวนิ่งตัวแอค รอต่อ สองเป็น คุณ ข ก อ ลับ ง ก็ ค เป็น น นิ่ ค ง นรอขับ นั่งแอ ก็ ค รอ สอง ขำ ค ก็ น รอ อะไร ขำแต่ถ้าเกิดพวกผมมีจังหวะหยอดมุกอะไรได้ก็หยอด ใช่ ก็เล่นครับ หมายถึงว่ายังติดเป็นแบบสองตัวที่ติดแอคอยู่คนอื่น ใช่ ติด เรา ตัว เรา ติดแอ เท่ ค ไงเรามันสายเท่ไง พี่ชอนที่พูดเองนี่แหละ ตัวติด โอ๊ย แอค แค่2 คนน่าเอ็นดูอ่ะโอเค ช่วงเคลียร์ใจ จะมีคำถามเคลียร์ใจ 3 ข้อให้ทั้งคู่ผลัดกันตอบ 1 อย่างที่เราชื่นชอบในตัวเขา 1 อย่างที่เราชื่นชมในตัวเขา และ 1 อย่างที่เราเป็นห่วงเขาแล้วไม่เคยบอก เพื่อเคลียร์กันว่าด่ากันขนาดนี้ทำไมถึงเป็นเพื่อนรักกันอยู่ อ่ะ3 ข้อที่คุณจะต้องบอกกันคือชื่นชอบ อืม ในตัวกันเรื่องอะไรชื่นชมแล้วก็เป็นห่วงเรื่องอะไร สลับเป็นคนละข้อ ผมชอบที่เขาเป็นคนซัพพอร์ต อืม ผมว่าเขาซัพพอร์ตหมายถึงว่าไม่ว่าแบบทำอะไรก็ตามหรือมึงจะพูดจาแบบไม่มีแบบนอนเซนแค่ไหนก็ตามก็ให้ดีเพื่อน บางทีมันก็ไม่ได้ดีนะเพื่อน หมายถึงว่า ในหลายๆเรื่องแล้วกันในหลายๆเรื่อง ไม่หมายถึงว่ามันเป็นกู๊ดไวมันจะแบบมันจะไม่แบบว่า เขาจะโพสิทีฟ มันจะโพสิทีฟเสมอ ใช่ มันจะแบบว่าให้กำลังใจ ซัพพอ ผ ร์ต มชื่นชอบความการใช้ชีวิตกับความผู้นำของเขาแล้วกัน นี่ เพราะว่าเขาดูเป็นคนที่แบบถ้าใครที่มาอยู่กับครอบครัวเขาอะเขาจะพาแบบทุกคนแบบไปรอดได้แน่นอนแล้วรู้สึกว่าเขาเป็นคนแบบมีหัวคิดในหลาย ๆ เรื่องที่แบบนำคนอื่นได้ครับแล้วมันรู้สึกว่ามัน กู น่า ไม่ จะ ค่อย มี กูไม่ค่อยอยากทำ ใช้พลังเนาะ น้ำหน่อย นำหน่อยนำกูหน่อย เก่ง เดี๋ยวกูซับไงกูซับ ไปมึงมีรายการไหม ไม่เป็นไร อ่ะอันนี้ข้อแรกน่ารัก น่ารัก อ่ะชื่นชมเราชื่นชมในตัวเขา ผมว่ากูว่ามึงเป็นคนเก่ง อืม เป็นคนเก่งแบบว่าเขาเรียกอะไรเห็นมาตั้งแต่ม.1 แล้วเราไม่เคยเห็นอนาคตแบบนี้ตั้งแต่ตอนเด็กแล้วแบบว่าพอวันนี้เราได้โอกาสเราคว้ามาได้ แล้วเราก็พยายามจัดการมันให้ดีที่สุดแล้ววันนี้นอกจากแค่แบบเราดูแลตัวเองได้เราดูแลครอบครัวได้อะไรอย่างเงี้ยผมว่าชื่นชมอ่ะ ขอบคุณ เท่ มาก ขอบคุณค พ รั ว บ กมึงดีว่ะอ่ะอันนี้พูดจริงดีเลยอ่ะ ของ ต่อ ผม มัน บอก โตกันมากเลยอ่ะ ของผมก็ชื่นชมเหมือนกันคล้ายๆกัน อืม เพราะผมรู้สึกว่าผมกับไบร์ทเนี่ยเจออะไรมาค่อนข้างเยอะ อืม เจอแบบเรื่องแบบค่อนข้างจะแย่มาค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วไบร์ทมันเป็นคนที่แบบสามารถรับมือกับสิ่งพวกนั้นได้ดี แล้วก็สามารถใช้ชีวิตได้ดีด้วยจนแบบทุกวันนี้แบบมันมีพร้อมทุกอย่างแล้วก็เลยรู้สึกว่าชื่นชมมันในจุดนี้มากๆที่แบบมึงเก่งว่ะ นะครับ สุดท้ายห่วงอะไรกัน ขอโทษหัวสุขภาพกูเนี่ย เนี่ย อย่างแรกเลยนะ สุขภาพอย่างแรกเลยเพราะผมรู้สึกว่าเขาอย่างที่ผมบอกคือเขาทำงานหนักแล้วก็เป็นคนแบบถ้าได้ทำแล้วก็จะไปสุด ก็เลยรู้สึกว่าเป็นห่วงสุขภาพเหมือนกันเพราะว่าถ้าสุขภาพแย่อะไรหลายๆอย่างมันก็อาจจะทำออกมาได้ไม่ดี ได้ครับ ห่วงมึงเหงาอ่ะไม่อย่างอื่นไม่ห่วงเลย ก็จริงอะ ผมว่าเขาใช้ชีวิตได้บาลานซ์สิ อ่า ครอบครัวโอเคการงานโอเคว่าสุขภาพมึงโอเคมึงทุกวันนี้มึงออกกำลังกายฟิตเนสกำลังรู้สึกว่าอยู่ในช่วงบาลานซ์อยู่ในช่วงที่ชีวิตมึงแบบว่าดีไปหมดเลยรู้สึกว่าจะดีขึ้นถ้ามันมีแบบมีส่วนที่เข้ามาเติมเต็มเป็นเวอร์ชันที่แบบมีความสุขที่สุดเลย เอางี้อ่ะคำถามสุดท้ายของคาราคาซัง มันคือวัดความใจตรงกันระหว่างกอดเนี่ยนะมีกอดจับมือ หอมแก้ หอ ม มแก้ม กันละกันหมายถึงว่า ถ้าเราจะแสดงความรักกับเพื่อนเราหนึ่งอย่างเราจะทำอะไร1 2 3ข้าวราคาสั่งขึ้นโดดมาจะพาไป ก็ กอด เอ๊ะก่อนจะ ก่อนกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดเธอ แต่เรากอดกันบ่อย กอด จริงๆแบบเวลาเจอกันหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะ นั่งดูบอลแล้วก็กอดกันไปอะไรอย่างเงี้ย แป๊บนึงคนละทีมอันนั้นก็กอดกันเหรอคนละทีมก็กอดกันเหรอ เขารักกันไง อ่ะโอเค ทั้งสองคนฝากผลงานหน่อยสิอยากรู้ว่าจะอยากติดตามอย่างนู้นอย่างนี้ต้องยังไงได้บ้างคะ ครับผมก็ถ้าเกิดใครอยากติดตามก็สามารถไปติดตามได้ที่ช่องทางโซเชียลทุกช่องทางนะครับผมรับคณาวุฒิด้วยแล้วก็จะมีภาพยนตร์
เรื่องวันทองครับผม ใช่กับ ออนแอร์ กับ เดือนไหนวะ ใช่ออนแอร์ปีหน้าไม่รู้เดือนไหนเหมือนกันเดี๋ยวรอติด เดี๋ยว ตาม รอติดตาม แล้วก็ฝากแฟชั่นเพลงต่าง ได้เลย ได้เลย พี่ กั กั บบ พี่ พี่ บา บาย ย เหมือนกันครับก็ช่องทางโซเชียลครับ B by BC ครับ แล้วก็นี่แหละแฟชั่นอีเวนต์ต่างๆ แล้วก็ทำเพลงอยู่ทำเยอะทำแล้วทำอีก ทำแล้วก็ทิ้งทำแล้วก็เก็บ ไปเลย ทำเสร็จแล้วถ่ายเสร็จแล้วก็ไม่ปล่อย ปล่อยหน่อ ปล่อย ย เถอะ มีเยอะเลยจริงๆอะมีเยอะเลยที่เปิดให้ดูอย่างเงี้ย แต่ว่าแบบผมรู้สึกว่าอยู่ในช่วงแบบเข้าใจตัวเองอยู่มันแบบกลั่นตัวเองอยู่อย่างเงี้ยแต่คิดว่าปีหน้าต้องปล่อยแหละครับเพราะว่าไม่งั้นจะแบบไม่ รอดูนะ ไม่งั้นไม่ เอ ทำ อรอดูเหมือนกัน นี่ใบยังอยากทำงานแสดงอยู่ปะคะหมายถึงว่า ผมทำอยู่ ก็คือทำอยู่เรื่อยๆถ้าสมม ใช่ ติว่ามีหนัง ปีนี้ก็มีถ่ายอยู่ครับปีหน้าก็ถ่าย แต่ว่าโปรเจกต์มันจะเป็นแบบส่วนใหญ่เป็นโปรเจกต์ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าอยากดู แต่คิดถึงหนังไทยเหมือนกันอยากกลับมาแบบเล่นภาษาไทยพูดภาษาไทยทำงานในกอง แส ไท ดงว่าย ตรง อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องเป็นผู้ภาษาอังกฤษหมดปะ ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ ก็ฝากติดตามทำตามกันต่อไป น่ารักมากน่ารักมากพูดจริง ขอบคุณน้องๆทั้งสองคนนะจ๊ะ ขอบคุณมากค่ะ โอเคทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็อยากให้ใครมาก็มาคอมเมนต์ เป็นอีกมูดหนึ่ง อีกมูดหนึ่งใหม่มากสำหรับ คอมเมน พี่ ต์มานะคะ อยากให้ใครมา ถ้าอยากดูบอยทอก็ บอยทอ บอยท้องจริง Talk โอเค บ๊ายบา บ๊ายบาย ย บาย